เนอร์ๆหน่อยนะฉันขอให้เราครองคู่กันไปครองคู่กันไปครองคู่กันครองคู่กันไปอ่ะอันนี้เลยฉันขอให้เราครองคู่กันไปอย่างนี้แย่แล้วมีของดีความเรียวของแบบอารมณ์กับอีกอันนึงก็คือเมโลดี้ไทยอ่ะเพื่อจากอะไรพวกเนี้ยซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้การก็ทำได้ไวได้ดีละขอให้เธอคู่ฉันดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหมบรรยากาศในการอ่านวันนี้รวดเร็วมากจริงๆเพลงนี้แต่งขึ้นมาครับแล้วก็คิดถึงเสียงของกันเนี่ยครับแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นอัดผมฟังแล้วผมก็กรี๊ดละเหมือนภาพที่คิดเอาไว้อะไรเงี้ยครับรู้สึกชอบมากๆเห็นภาพชัดมากได้คำว่าภาครักมาตั้งแต่ต้นเลยที่พี่ธงบีบมาอะไรเงี้ยครับว่าอย่าพรากดาวจากฟ้าอย่าเด็ดดอกไม้ไปจากดินอะไรเงี้ยครับอย่าพรากดาวจากฟ้าอย่าเด็ดดอกไม้ไปจากดินใจหวานอย่าพรากดาวเปลี่ยนคีย์อ๋อแบบเปลี่ยนคีย์ป่ะพี่รู้สึกไม่ต้องเล่นใหญ่ใช่มันแบบรู้สึกแบบเนี้ยกำลังดีเลยได้ยินประโยคนี้ผมก็กรี๊ดเหมือนกันครับตอนที่ผมฟังเดโมผมกรี๊ดเลยแบบอย่าพรากนกจากฟ้าอยากพรากปลาจากน้ำครั้งนี้โอ้โหแบบชอบมากครับใช่ครับมันเป็นความคำเปรียบเปรยที่ดูซิมเปิลแต่มันดูแบบโอ้โหลึกซึ้งครับอย่าพรากนกจากฟ้าอย่าพรากปลาจากน้ำมันไม่ใช่แค่เนื้อร้องที่มันเป็นเพลงป๊อปในยุคนี้ครับมันนึกถึงยุคที่แบบยุคเพลงลูกกรุงก็ได้อะที่เขาเปรียบเปรยคำเหล่านี้ในเพลงแบบลูกกรุงอะไรเงี้ยครับแบบพี่รักเจ้าพี่รักเจ้ายิ่งกว่าปลารักนาอย่าพรากดาวจากฟ้าอย่าเด็ดดอกไม้ไปจากดินแล้วจิตของการที่เป็นละครพีเรียดด้วยย้อนยุคกลับไปพระนางเป็นเรื่องของการที่เป็นเล่นลิเกด้วยอะไรเงี้ยครับผมเลยอยากให้มันมีสไตล์ของความเป็นไทยอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็อยากมีสไตล์ของความเป็นปัจจุบันนี่แหละเพื่อในการนำเสนอให้เข้ากับยุคสมัยด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็ฝากเพลงพรากรักก็ตั้งใจร้องมากๆเพลงนี้นะครับขอบคุณพี่ติ๊กด้วยที่ให้โอกาสผมได้ร้องแล้วก็พี่ธงนะครับผมแล้วก็ละครคู่พระคู่นางด้วยครับขอให้เธอคู่ฉันดังคู่พระคู่ได้ไหมให้เราคู่กัน